ผมจะเล่านิทานเรื่องหนึ่งให้ทุกคนฟังนะครับนิทานเรื่องนี้มีชื่อว่านกอินทรีกับไก่มีผู้ชายคนหนึ่งกำลังเดินอยู่ข้างถนนครับเขาก็ไปเจอไข่ฟองหนึ่งไข่ฟองนั้นคือไข่ของนกอินทรีเขานำไข่ฟองนั้นกลับบ้านแล้วก็ไปวางไว้ในรังไข่หลังบ้านรวมกับไข่ไก่ฟองอื่นๆให้แม่ไก่ฟักเวลาไม่นานครับลูกนกอินทรีก็ถูกฟักมาพร้อมกับลูกไก่ตัวอื่นทั้งชีวิตของนกอินทรีตัวนั้นใช้ชีวิตเยี่ยงไก่คุยดินหาหนอนหาแมลงเป็นอาหารนะมันบินได้ไม่สูงครับบินได้สั้นๆแล้วก็ร้องกุ๊กกุ๊กเหมือนกับไก่เมื่อเวลาผ่านไปอินทรีตัวนั้นเริ่มแก่ตัวลงอยู่มาวันหนึ่งมันเห็นอะไรบางอย่างบินอยู่บนท้องฟ้าแล้วก็บินเข้ากีบเมฆอย่างสง่างามเจ้าสิ่งนั้นคืออะไรนกอินทรีถามอ๋อนั่นน่ะเหรอมันคือนกอินทรียังไงเล่าไก่ตัวหนึ่งตอบเขาคือราชาของนกทั้งปวงเจ้าแห่งท้องฟ้าแต่พวกเราอยู่ได้แค่บนดินเพราะพวกเราเป็นแค่ไก่อย่าไปสนใจเขาเลยเราไม่มีทางที่เป็นแบบเขาได้หรอกและสุดท้ายนกอินทรีตัวเนี้ยก็ตายเยี่ยงไก่ตัวหนึ่งนั่นก็เพราะว่ามันคือสิ่งที่มันเชื่อว่ามันเป็นลองถามตัวเองนะครับว่าวันนี้คุณเป็นนกอินทรีที่ใช้ศักยภาพอย่างไก่อยู่หรือเปล่าถ้าใช่ถามตัวเองครับว่าคุณต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าถ้าคุณต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงโอกาสของคุณมาถึงแล้วครับสิ้นสุดการรอคอยนะครับตอนนี้นะครับทางช่อง Money Hero นะครับเราเปิดคอร์สใหม่นะครับเป็นคอร์สเทคนิคสอนการนับเวฟอย่างง่ายนั่นเองสำหรับมือใหม่นะครับหลายคนนะครับอาจจะสงสัยนะครับเพราะคอร์สก่อนหน้านี้เราสอนเกี่ยวกับการดูกราฟเทคนิคไปแล้วต้องขออธิบายอย่างนี้นะครับคอร์ส Let Profit Run คือคอร์สที่แล้วเนี่ยนะครับเราเป็นการสอนหน้ากว้างครับสอนให้เรียนรู้รายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับการดูกราฟเทคนิคครับไม่ว่าจะเป็น Indicator Fibonacci การ Run Trend นะครับการทำ Money Management และอื่นๆอีกมากมายที่เด่นๆคือในเรื่องของ Case Study ซึ่งเรามี Case Study เยอะมากๆครับสำหรับคอร์สนี้เราตั้งใจจริงๆแต่ในคอร์สนับเวฟเนี่ยนะครับจะเป็นลักษณะของการเรียนแบบหน้าแคบแต่เนื้อหาเนี่ยลงลึกมากๆครับซึ่งรายละเอียดนะครับผมเราจะพาดูตั้งแต่การเกิด Divergence นะครับและขึ้นทำเว็บ1นะครับผมหลังจากนั้นการย่อลงมาทำเว็บ2 3 4เราจะได้รู้ว่าเราควรจะเข้าไปทำกำไรในเว็บไหนนะและพิเศษสุดๆเลยนะครับสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนเรียนในคอร์สนี้นะครับเราการันตีค่าลงทะเบียนครับถ้าเกิดคุณตั้งใจเรียนแล้วก็เทรดจริงตามระบบที่เราสอนนะครับเราการันตีว่าคุณจะเทรดจนสามารถได้ค่าลงทะเบียนคืนอย่างแน่นอนและที่พิเศษคือคุณสามารถทำกำไรต่อเนื่องได้นั่นเองครับแล้วคอร์สนี้เหมาะกับใครครับคอร์สนี้นะครับจะเหมาะสำหรับมือใหม่เลยคนที่เริ่มต้นเรียนรู้เนี่ยยังไม่รู้เรื่องอะไรสามารถที่จะเริ่มเรียนจากคอร์สนี้ได้นะครับเพราะว่าเราสอนตั้งแต่เริ่มต้นจริงๆหรือคนที่ดูกราฟเทคนิคไปแล้วแต่ยังนับเวฟไม่เป็นและต้องการฝึกทักษะตรงนี้ครับและยิ่งไปกว่านั้นนะครับสำหรับคนที่ทำงานประจำและคิดว่าตัวเองไม่มีเวลาดูกราฟนะครับคุณสามารถลงเรียนคอร์สนี้ได้เพื่อฝึกทักษะในการนับเวฟให้รู้จุดซื้อที่ชัดเจนและจุดขายทำกำไรที่แม่นยำโดยที่ไม่ต้องเสียเวลาในการนั่งเฝ้ากราฟทั้งวันครับสำหรับคนที่สนใจนะครับรายละเอียดจะอยู่ภายใต้ description ด้านล่างนี้นะครับเลื่อนลงมามันจะมี LINE แอดทิ้งเอาไว้นะครับสามารถคลิกเข้ามาหรือจะแอดที่ QR code ที่ขึ้นอยู่ในขณะนี้ก็ได้ครับแล้วพบกันในคอร์สวัดพลังหุ้นนับเวฟอย่างง่ายสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับบ๊ายบาย